ครับสวัสดีครับวันนี้แม่เมียวก็โผล่มานะครับวันนี้เราจะพามาดูนะครับการเกี่ยวข้าวนะครับที่จะพามาดูเพราะว่าที่ตรงนี้ที่จะมาเกี่ยววันนี้นะครับบ่ายๆนี้นะครับเป็นต้องบอกว่าเกี่ยวเป็นการเกี่ยวครั้งแรกนะครับตั้งแต่ผมกลับมาอยู่บ้านนะครับกลับมาอยู่บ้านไม่เคยได้ทำทุกปีนะครับทำข้าวตรงนี้ทำนาทำข้าวตรงนี้ทำทุกปีแต่ไม่เคยได้เกี่ยวแต่ไม่เคยได้กินข้าวข้าวไม่เคยท่านได้สุกได้เกี่ยวครับน้ำท่วมตลอดนะครับต้องบอกน้ำท่วมตลอดเลยมาวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะครับครั้งแรกแล้วก็เกลียดจากน้ำที่น้ำไม่ท่วมนะครับที่ข้าวนั้นสุกทันน้ำนะครับพร้อมเกี่ยวนะครับตอนนี้รอรถเกี่ยวอยู่นะครับเดี๋ยวให้ดูนาที่จะเกี่ยวนะครับตอนนี้นี่คือนาข้าวนะครับท่านก็ขอนะครับสุกพร้อมเกี่ยวแล้วนะครับปีนี้ทันน้ำครับมีน้ำนะครับน้ำเกือบท่วมแต่ก็ยังไม่ท่วมนะครับนี่เหลืองลวงออกต้องบอกว่าออกลวงสวยนะครับแล้วนาตรงนี้นะครับจะอยู่ใกล้แม่น้ำมูลนะครับมีโอกาสน้ำท่วมสูงมาปีนี้ไม่ท่วมครับโชคดีนะครับจะได้กินข้าวนานี้แล้วนะครับดูวัวเดินแล้วก็นาตรงข้างล่างนี่นะครับนี่ดูครับความสูงจากถนนแล้วน้ำก็จะเป็นตรงนี้จะเป็นเหมือนแอ่งน้ำเลยนะครับน้ำมาก็คือท่วมตลอดที่สำคัญตรงนี้เป็นข้าวชีวภาพแบบ 100% นะครับเพราะว่าไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยไม่ได้หว่านปุ๋ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับก็กะว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ต้องลงทุนใส่ปุ๋ยใส่อะไรนะครับแต่ผลที่ได้ก็คือนี่ดูเม็ดข้าวครับถือว่าใช้ได้อยู่นะครับนี่มันก็ขอออกเต็มออกหนาแน่นมากนะครับนี่ตรงนี้จะเป็นโซนด้านหน้านะครับตรงกลางก็จะเป็นสระน้ำนะครับเป็นสระน้ำอีกทีนึงนะครับมีสระน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับตรงต้นไม้จะเป็นสระน้ำด้านหลังก็จะมีหว่านข้าวไปด้วยมีข้าวด้วยนะครับที่จะเกี่ยวนะครับตรงนี้ให้ดูด้านหน้าเดี๋ยวไปดูข้างหลังอีกเดี๋ยวไปดูจากบนถนนลงมาก็ได้เดี๋ยวพาไปดูบนถนนนะครับนี่จะอยู่เป็นด้านบนนะบนของถนนด้านบนของถนนแล้วก็ฝั่งนู้นก็กำลังเกี่ยวอยู่ก็รถเกี่ยวนี่แหละครับที่จะมาเกี่ยวให้นะครับก็รอคิวนะครับรอคิวนี่มาดูจากด้านบนจากถนนลงไปนะครับโอ้ยเหลืองทองครับตอนนี้ยามบ่าย3โมงครับบ่าย3โมง15นาฬิกาดูครับบรรยากาศอยู่ข้างถนนทางไปน้ำมูลนะครับทางไปแม่น้ำมูลดูนะครับนี่จะได้เกี่ยวแล้วนะปีนี้นู่นทางหลังก็จะมีตรงนู้นจะเป็นสระนะครับตรงกลางข้างหลังก็จะเป็นข้าวสูงพร้อมเกี่ยวพาดูด้านข้างก็จะเป็นต้นน้ำทั้งเลยดูครับวันนี้ก็ล้มแล้วล้มก่อนที่ข้าวจะเกี่ยวครับล้มก่อนตรงนู้นตรงสระเห็นไหมครับสระน้ำดูก็ใกล้จะเกี่ยวเสร็จแล้วใกล้จะได้มาเกี่ยวที่นาเราแล้วนะครับก็เกี่ยวข้าวนะครับรอสักแป๊บหนึ่งครับนี่เหลือนิดเดียวครับครับตัวนี้ก็ล้มหมดแล้วนะครับไปด้านหลังก็มีข้าวขอบสระก็เป็นข้าวนะครับหลังสระเดี๋ยวตอนเกี่ยวเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีนะครับตอนเกี่ยวข้าวนะครับครับที่แรกของปีนี้นะครับในการเกี่ยวข้าวนะครับ
ี่นะครับนี่ก็คือโซนด้านหลังนะครับที่อยู่ระหว่างรอบๆสระน้ำตรงนี้นะครับนี่นี่ก็เกี่ยวโซนด้านหลังอยู่ที่เกี่ยวมาตรงนี้นะครับเกี่ยวมาแถบนี้นะครับเดี๋ยวเกี่ยวโซนด้านหลังก่อนนะครับนี่เกี่ยวโซนด้านหลังก่อนแล้วก็อ้อมตรงนู้นก็มีอีกนิดนึงเป็นข้าวล้มฝั่งนู้นนะครับทะลุไปนู่นเลยเต็มเลยนะครับเกือบเสร็จแล้วดูนกเอี้ยงครับก็เกี่ยวเสร็จแล้วนะครับผมนาที่น้ำท่วมตลอดตอนปีนี้ทุกปีในปีนี้ก็ได้ข้าวนะครับได้ข้าวไปตากได้กินนะครับได้กินได้ขายนะครับผมข้าวก็ขอน้ำท่วมปีนี้ได้เกี่ยวครับผมเกี่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็มาเทที่ลานตากข้าวที่ประจำนะครับที่สวนของเราเองนะครับนี่นะครับจะมาเทข้าวใส่ผ้าแยงนะครับเพื่อทำการตากข้าวให้แห้งอีกทีนึงนะครับแล้วค่อยก็ขึ้นยุ้งนะครับขึ้นยุ้งหรือว่าไปขายก็อีกทีนึงนะครับนี่ก็จะเทข้าวก่อนเทข้าวใส่แยงก่อนนี่รถก็ทำการดั้มข้าวนะครับดั้มข้าวลงนะครับดูหน้าหน่อยดั้มแล้วพื้นนี่ก็ใส่ดั้มแล้วนะครับพื้นดั้มแล้วข้าวลงแล้วโอ้ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับหมดเกลี้ยงข้าวหนึ่งนานะครับหนึ่งนาได้กองเพิ่มอยู่เรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นที่ที่แรกนะที่เกี่ยวนะของปีนี้นะครับสองปีวันที่27ตุลาคม2566ครับมันคลิกไว้ดูครับนี่เกี่ยวข้าวที่นาน้ำท่วมทุกปีไม่เคยได้นะครับปีนี้ได้แล้วนะครับปีแรกครับผมสวยงามสวยงามรอตากครับรอตากเราทำการตากอีกทีในวันพรุ่งนี้